สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาศึกษาระบบการทำงานในเครื่องอินเวอร์เตอร์กันนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นเล็กๆนะครับโซเออร์ DC 12 โวลต์นะครับ 1,000 วัตต์น่าจะเป็น Modify Sine Wave นะครับเครื่องนี้ก็มาในการที่เปิดไม่ติดนะครับฟิวขาดไปแล้วก็ในฝั่งของอินเวอร์เตอร์หรือฝั่งไฟออกนี่ก็ช็อตนะครับฝั่งไฟเข้านี่ก็ช็อตนะครับอย่างที่ได้เห็นก็คือถอดออกทั้งหมดแล้วนะครับส่วนตัวที่ตรวจสอบเบื้องต้นก็คือตัวนี้ช็อตไปนะครับส่วน AC 3 ตัวนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติในตอนนี้อยู่นะครับคราวนี้มาศึกษาระบบครับได้ศึกษาเรียนรู้นะครับผมมีความสงสัยอยู่หลายครั้งแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยได้ไม่เคยได้ศึกษาอย่างจริงจังสักทีนะครับตัวนี้เป็น IC TL494 นะครับเขาจะเป็น IC PWM นะครับหรือพันวิทมอสนะจะผลิตสัญญาณพันมาให้กับเจ้าในฝั่งของคอนเวอร์เตอร์หรือว่าฝั่งไฟเข้านะครับจะผลิตสัญญาณออกมา2สัญญาณโดยประมาณนี้นะครับความถี่ประมาณสัก 33-34 กิโลเฮิรตซ์นะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น IC 7500 KA 7500นะครับก็จะผลิตความถี่ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ1 2 3 4ตรงนี้นะครับแล้วก็มี IC MCU นะครับที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบความผิดพลาดนะครับแรงดันเกินแรงดันตกแรงดันต่ำอะไรประมาณนี้นะครับไฟเกินไฟตกอะไรประมาณนี้ถ้า IC ตัวนี้ตรวจจับได้แล้วเนี่ยตรวจจับแรงดันต่างๆได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดการผิดพลาดขึ้นมาเขาจะส่งแรงดันมาสั่งให้ IC ทั้ง2ตัวนี้หยุดการทำงานนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาตรวจสอบในส่วนของชุดคอนเวอร์เตอร์กันก่อนนะครับซึ่งหลายคนสงสัยไหมว่าเขาสั่งงานยังไงเขาสั่งให้ระบบทำงานยังไงนะครับดูก่อนอันดับแรกเนี่ยผมจะวัดสัญญาณที่ขาเกตก็คือตรงนี้นะตรงสายสีน้ำเงินตรงนี้เจ้าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยผมต่อมาที่ออสซิลสโคปนะครับลองดูนะครับเปิดให้เป็นปกตินะเปิดนะผมยังจะไม่บอกอะไรนะครับ12 โวลต์นะครับเปิดเข้ามา3 2 1มีไฟขึ้นประมาณ 4.6 โวลต์นะครับอันนี้คือแรงดันนะอันนี้คือสัญญาณแล้วก็ตัดอย่างนี้ไปนะครับอย่างนี้เลยนะตัดไปนะครับเอาอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะเปิดนะปื๊ดขึ้นมามีแรงดันขึ้น 4.6 โวลต์สัญญาณพันออกนะครับ33-34 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็ตัดไปสงสัยไหมครับว่าที่ตัดตัวไหนตัดแล้วที่ทำงานตัวไหนทำงานแล้วเวลาเราใส่ระบบเข้าไปเรียบร้อยเสร็จสับแล้วเนี่ยเวลาเปิดขึ้นทำไมเขาไม่ตัดเขาทำงานต่อเนื่องได้เลยอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยแล้วผมก็อยากจะรู้ระบบของเขาก็เลยวัดดูหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูไดอะแกรมกันหน่อยนะครับเป็นบล็อกไดอะแกรมนะระหว่าง IC ตัวนี้กับตัวนี้นะครับว่าเขาจะทำงานยังไงแล้วเรามาตรวจสอบกันอีกทีนึงนะครับคราวนี้เรามาไล่ระบบกันนะครับค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปนะก็เริ่มจาก IC TL ก่อนนะครับผมเขียนง่ายๆอย่างนี้นะอันนี้คือ TL494 นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น MCU นะครับ TL494 เนี่ยเขาจะมีอยู่ขาหนึ่งนะครับมีอยู่ขาหนึ่งนะก็คือขาที่4เนี่ยเขาจะรับสัญญาณมาจาก MCU นะครับตัวนี้นะ MCU นะครับแล้วก็เขาจะส่งสัญญาณPWM เนี่ยออกไปนะครับอันนี้ส่งออกไปนะเป็นสัญญาณพันออกไปนะครับคราวนี้ MCU เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ตรวจสอบแรงดันครับเขาจะมีอยู่อีกขาหนึ่งคราวนี้อีกขาหนึ่งนะอีกขาหนึ่งที่ตรวจสอบแรงดันไฟ300 โวลต์นะครับไอ้เจ้าไฟ300 โวลต์นี่แหละครับตรงนี้ไฟ300 โวลต์นี่จะเป็นชุดแรงดันป้อนกลับออกเข้ามานะครับไอ้300 โวลต์ก็จะผ่านผ่านอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงขานี้นะครับเมื่อได้แรงดันประมาณ0ถึง5 โวลต์นะครับ MCU ตัวนี้จะรับรู้แรงดันว่าถ้าเกิดTL494 ทำงานได้เรียบร้อยนี่เมื่อชุดนี้ทำงานได้เลยเนี่ยเขาจะส่งแรงดันออกมานะครับส่งแรงดันออกมาที่ชุด power MOSFET นะpower MOSFET ชุดนี้เนี่ยก็จะทำไฟเข้าไปนะครับจะเป็นไฟ12 โวลต์ DC นะแล้วก็จะส่งออกมาตรงนี้นะครับส่งออกมาตรงนี้ก็จะเป็นไฟ300 โวลต์ DC ชุดนี้ชุด power MOSFET นะครับไอ้300 โวลต์ DC ชุดนี้เขาก็จะส่งไปที่ชุดอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์นะครับมานี่นะอินเวอร์เตอร์นะเจ้าชุดอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยเขาก็จะทำแรงดันออกไปนะครับทำแรงดันออกไปนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นป้อนกลับเราเรียกว่าประมาณนี้ป้อนก
ป้อนกลับตัวนี้ MCU ตัวนี้เขาจะรับรู้ครับว่าเมื่อชุดไฟ300นี่มีแรงดันขึ้นมาเนี่ยเมื่อแรงดันตรงนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยเขาก็จะป้อนกลับขึ้นมานะครับป้อนกลับมา MCU ก็จะตรวจสอบว่ามีแรงดันมาจากนี้ไหมถ้ามีแล้วเนี่ย MCU ก็จะไม่ส่งคำสั่งออกมาครับก็จะส่งแรงดันเป็น0ออกมาส่งมาให้ TL494 ก็คือไม่ส่งไฟนะครับ TL494 นี้ก็ทำงานตลอดทำอย่างเดียวนะครับเขาก็จะผลิตสัญญาณพันออกไปตรงนี้ผลิตสัญญาณพันออกนะครับเมื่อไหร่ที่แรงดันตรงนี้ไม่มีเกิดเป็น0โวลต์ขึ้นมานะครับเมื่อตรงนี้เป็น0โวลต์ไอ้3โวลต์นี่ก็เป็น0โวลต์นะครับจุดนี้จากที่เป็น0ถึง5โวลต์ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ0โวลต์อย่างเดียวเมื่อ0โวลต์เสร็จ MCU จะตรวจสอบแล้วเราพบว่าโอเคแรงดันตรงนี้ไม่มีนะครับเมื่อไม่มีเสร็จเขาจะส่งแรงดันประมาณสัก5โวลต์ออกมาครับส่งเข้ามาที่ขา4ของไอ้เจ้า TL494 ขานี้เมื่อได้รับแรงดัน4โวลต์ได้รับแรงดัน5โวลต์เนี่ยก็จะหยุดการทำงานครับพอหยุดทำงานก็สัญญาณพันก็หยุดการนำกระแสการจ่ายออกไปประมาณนี้นะครับก็ไม่จ่ายพันออกไปนะคราวนี้เรามาตรวจสอบดูครับว่าระบบจะเป็นอย่างนี้ไหมผมก็ลองไล่ดูอยู่นะครับลองไล่ดูอยู่นะเราลองไล่ดูครับคราวนี้ MCU เนี่ยจะส่งแรงดันออกมานะครับผ่านในโอดตัวนี้นะมาจากขานี้นะครับขาในผมไม่สนใจนะไม่ได้โฟกัสตรงที่ขาตรงนี้นะครับเอาแค่ระบบคร่าวๆนะ MCU ส่งแรงดันออกมาประมาณ4โวลต์5โวลต์นะครับส่งผ่านในโอดตัวนี้แล้วก็เข้าขาที่4นะครับ1 2 3 4เข้าขานี้เปิดตอนแรกเนี่ยจะมีแรงดันประมาณ0ถึง4โวลต์ถึง5โวลต์ขึ้นมาจากนั้นก็จะลงนะครับก็จะ0ปุ๊บแล้วก็ลงไปพอลงไปเสร็จเนี่ยตรงนี้ก็จะทำงานต่อได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดอะลามขึ้นมาเกิดเสียงดังขึ้นมาตรงนี้จะมีแรงดันประมาณ0ถึง4โวลต์ขึ้นมาถึง5โวลต์ขึ้นมาก็หมายความว่า IC ตัวนี้ก็หยุดการทำงานนะครับส่วนขาก็ไปดูนะครับขา4นะ TL494 ขา4เป็นขาอะไรก็ทุกท่านไปดูอีกทีนึงนะครับคราวนี้ลองดูครับเราดูไปทีละช็อตนะเราไปดูทีละช็อตนี้ก็ดูสัญญาณออสซิลโสโคปเป็นหลักนะครับผมจะวัดที่ขา4ก่อนนะครับขา4นะเรามาไล่ศึกษาระบบกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปต่อในส่วนที่ควบคุมตรงนี้นะครับ1 2 3 4ขา4ตรงนี้นะครับตรงนี้นะผมจะเปิดไฟเข้ามานะครับไปทีละสเต็ปก่อนนะผมเปิดแรงดันเข้ามานะครับ3 2 1ปึ๊ดตรงนี้มี4โวลต์แล้วก็ตกลงไปนะครับตอนนี้สัญญาณพันมานะครับมาแล้วนะอันนี้ยังเป็น0อยู่เมื่อไหร่ที่เกิดอะลามขึ้นมาตรงนี้จะกลายเป็น4โวลต์ทันทีนะครับก็หมายความว่า IC นี่หยุดการทำงานก็คือสัญญาณพันหายเอาใหม่นะครับทุกคนอาจจะไม่ทันนะอันดับแรกนะผมปล่อยไฟเข้ามาเปิดให้เครื่องทำงานนะครับพอเครื่องทำงานเสร็จนี่ MCU นี่เขาจะส่งแรงดันออกมาตามคำสั่งเขาก่อนส่งมาปึ๊กเข้ามาประมาณ4โวลต์ส่ง4โวลต์เสร็จแล้วก็ตกลงไปก่อนพอตกลงไปเสร็จ IC ตัวนี้ทำงานต่อครับก็ทำงานได้พอทำงานได้เสร็จไปสักพักหนึ่งนะครับเขาตรวจสอบแล้วว่าไอตัว MOSFET เนี่ยไม่ทำงานชุดคอนเวอร์เตอร์ไม่ทำงานเมื่อไม่ทำงานเสร็จไอไฟ300โวลต์ที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีถ้ามีไฟ300โวลต์เขาจะป้อนกลับมาที่ IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้รับรู้ว่ามีไฟ300โวลต์แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีปั๊บ IC รับรู้แล้วว่าไม่มีไฟ300โวลต์ป้อนกลับเข้ามานี่ตัวนี้ก็จะสั่งให้ตัวนี้หยุดทำงานโดยส่งไฟแรงดันประมาณ0ถึง5โวลต์ออกมาน่าจะอยู่ที่ประมาณ5โวลต์นะครับแต่ว่าผ่านอะไรมาก็เลยอยู่แค่4โวลต์ลองดูครับเปิดครั้งแรกตัวนี้จะพุ่งปึ๊ด4โวลต์นะครับ3 2 1พุ่งนะ4โวลต์พันมีนะครับพันมีนะอันนี้เป็น0อยู่ปื๊ดพอมีเสียงขึ้นมา4โวลต์โผล่ขึ้นพันหายนะครับโอเคนี่คือระบบการทำงานของ MCU นะครับเขาสั่งเข้ามานะคราวนี้เมื่อผมใส่ MOSFET ใส่อะไรเข้าไปเสร็จเนี่ยไอ้ตรงนี้มีไฟ300โวลต์ครับไฟ300โวลต์นี้ก็จะสั่งให้ MCU นี่บอกรับรู้ว่ามีไฟมาพอมีไฟมาเสร็จตรงนี้ก็จะทำงานต่อนะครับผมจะหลอก MCU ครับผมจะหลอก MCU ว่าตอนนี้ไอไฟ300โวลต์นี่มีแล้วนะครับโดยผมจะใช้ตัวมิเตอร์เข็ม3โวลต์นะครับมิเตอร์เข็ม3โวลต์ตรงนี้ผมจะเอา3โวลต์ตรงนี้ป้อนเข้าที่ขา MCU ขาที่เขาตรวจสอบไฟ300โวลต์ตรงนี้มาครับพอตรวจสอบเสร็จเนี่ย MCU ก็จะไม่ตัดครับก็จะไม่ตัดระบบการทำงานก็จะไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆนะครับลองดูนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราวัดแรงดันก่อนนะตรงนี้ผมใช้มิเตอร์เข็มที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะปล่อยไฟประมาณ3โวลต์เข้ามามิเตอร์เข็มนี่ตั้ง R คูณ
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตรงขั้วแดงกับขั้วดำตัวนี้จะมีไฟอยู่ที่3โวลต์นะครับผมจะป้อนไฟ3โวลต์นะครับ MCU เนี่ยเขาจะรับแรงดันไฟ3โวลต์จากตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะวิ่งมาด้านนี้นะครับแล้วก็มาเข้าที่ขานี้นะครับขานี้นะผ่าน R ผ่านอะไรมาเรื่อยๆนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะตรงนี้เราจะวิ่งเข้ามาที่ขานี้นะครับผมก็จะป้อนตรงนี้นะผมจะป้อนไฟ3โวลต์เข้าที่ขา C ตรงนี้นะครับเข้าที่ตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นการหลอก MCU ว่ามีแรงดัน3โวลต์ป้อนเข้ามาแล้วนะครับจริงๆอาจจะเป็น5โวลต์ก็ได้นะครับแต่ว่าเขาอาจจะเขียนโปรแกรมตั้งแต่0ถึง5โวลต์โดยประมาณนี้ครับก็คราวนี้เปิดครับเปิดเสร็จนี่ MCU จะไม่ตัดการทำงานตรงนี้พันตรงนี้ก็จะนานขึ้นก็จะนานขึ้นนะนานไปเรื่อยๆนะครับลองดูนะ3 2 1ทุกคนดูที่ออสซิลโลสโคปนะเนี่ยไปเรื่อยๆนะแล้วเราดูที่ขา4ครับคราวนี้ขา4น่าจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยขา4ตรงนี้หรือไม่เราดูตรงนี้ก็ได้นะครับตอนนี้ผมจิ้มไปเรื่อยๆอยู่นะครับนานแล้ว MCU ไม่ตัดนะครับเขาไม่ตัดระบบนะไม่ปี๊ดนะครับไม่ปี๊ดยาวเลยนะลักษณะนี้อันนี้ผมศึกษาดูนะครับผมก็เลยลองเล่นดูผมอยากรู้นะครับลองดูตรงนี้ตรงนี้คือขา4นะไอมิเตอร์ตรงนี้เป็นขา4นะครับผมจะเอาออกนะคราวนี้นานมากแล้วนะนานมากแล้วไม่ตัดระบบสักทีนะผมจะเอามิเตอร์ไอ้ดำๆนี้ออกนะ3 2 1ออกแล้วนะครับลองดูจะตัดไหมคราวนี้ออกแล้วนะตัดเรียบร้อยครับตัวนี้เป็น4โวลต์4โวลต์นะโอเคอันนี้ผมก็เลยสงสัยนะครับก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดใส่มอสเฟตใส่อะไรเข้าไปเสร็จแล้วผมตั้งคำถามว่าตัวไหนเป็นตัวตัดให้ระบบตัวนี้ทำงานหรือไม่ทำงานประมาณนี้พอดีมีบอร์ดรุ่นนี้เข้ามานะครับเดี๋ยวผมเปิดใหม่แล้วลองนับดูนะครับว่าจะได้นับจะได้เท่าไหร่นะครับ3 2 1 1 2 3 4 5ประมาณ4 วิ 5 วินะ4 วิ 5 วินะอีกสักรอบหนึ่งครับอาจจะรำคาญผมหน่อยนะ3 2 1 1 2 3 4 5ประมาณ4 วิถึง5 วิ4 ถึง 5 วินะคราวนี้ผมจะเอามิเตอร์จิ้มเข้าไปนะครับจะนับเหมือนเดิมประมาณ4 ถึง 5 วินะครับก็จะตัดแล้วแต่ตอนนี้จะลองหลอกดูว่าจะตัดจริงไหมจะใช้งานได้จริงไหมนะครับตรงนี้นะเปิดเลยนะ3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับถึง10ก็ยังไม่ตัดคราวนี้ผมจะเอาออกนะเอาออกปั๊บผมจะนับใหม่นะเอาออกนะ3 2 1 1 2 3 4 วิพอดีครับโอเคแสดงว่าผมเข้าใจถูกแล้วก็หลอก MCU ได้ถูกต้องนะครับคลิปนี้เป็นการนำเสนอนะครับสำหรับคนที่สนใจจะต่อยอดนะเพราะบางทีเราตรวจซ่อมอยู่ว่าเขาเกิดระบบทำงานอะไรยังไงนะครับก็ระบบนี้นะ MCU เนี่ยเขาจะตรวจสอบก่อนนะครับตรวจสอบไอ้แรงดันตรงนี้ก่อนว่าไอ้แรงดันมาจากชุดนี้นะครับชุด power switching เนี่ยไอ้ capacitor เนี่ยตรงเนี้ย300 กว่าโวลต์เนี่ยมีไหมได้ไหมถ้าได้ก็เป็นฟีดแบ็กกลับขึ้นมานะครับผมก็เอาแรงดันมาหลอก MCU 3 โวลต์ป้อนเข้าไปนะครับ3 โวลต์ป้อนไปเสร็จนี่เขาก็ตรวจสอบแล้วว่ามีไฟมาชุดนี้ทำงานได้แล้วก็ไม่เลยก็เลยสั่งให้ตัวเนี้ยทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ที่เกิดด้านนี้เกิดระเบิดเกิดช็อตอะไรขึ้นมานี่ตรงนี้ก็จะไม่ทำงานครับตัดเป็น0 โวลต์ตรงนี้ก็ตัดการทำงานไปโดยประมาณนี้นะครับอันนี้คือหลักการทำงานของ MCU นะแต่ว่าในส่วนนี้ผมยังทดสอบไม่ได้ว่าเขาตัดระบบอะไรยังไงนะครับก็คงจะลักษณะคล้ายๆเดิมเหมือนเดิมจากตรงนี้สั่งไปเข้าที่ขา4นะครับอันนี้ขา4ของ TL นะครับแต่ว่า MCU เนี่ยก็ผมไม่ได้บอกว่าขาไหนนะแต่ว่าเราไล่ขาได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถ้าเกิดเสียเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ลองตรวจสอบดูนะครับเนี่ยด้านนี้นะครับขาที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ขาที่13นะครับ13 14 15ขา13กับขา15นะครับเป็นตัวสั่งนะครับขา15นี่จะรับแรงดันไฟ300มาจากด้านนู้นนะครับขา15เข้าด้านนี้นะครับพอ15เสร็จก็จะสั่งให้13ดันออกมาด้านนี้ประมาณ5โวลต์นะครับก็โอเคเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่
ตัวเองอยากรู้มานานนะครับก็เลยลองตรวจสอบดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะต่อยอดพัฒนาไปรุ่นอื่นๆที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ